สวัสดีครับทุกๆคนนี่คงเป็นเรื่องผีเรื่องแรกในชีวิตของผมที่ผมได้มีโอกาสส่งมาเล่าให้ฟังและไม่แน่ใจเลยว่าทางช่องเล่าเรื่องผีจะได้นำเรื่องของผมไปเล่าหรือเปล่ายังไงก็ขอขอบคุณไว้ล่วงหน้าก็แล้วกันนะครับเรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับครอบครัวของผมเมื่อตอนที่ผมยังเป็นเด็กและอยู่ที่บ้านเกิดของตัวเองซึ่งบ้านเกิดของผมเป็นจังหวัดที่อยู่ติดกับทะเลและที่บ้านของผมก็ปลูกต้นมะพร้าวเอาไว้เยอะมากๆเพราะเมื่อถึงช่วงที่เก็บมะพร้าวขายที่บ้านของผมก็จะมีรายได้จากตรงนี้เยอะเลยทีเดียวและมีพอที่จะเปิดเป็นร้านขายน้ำกะทิได้โดยที่ไม่ต้องรับมะพร้าวมาจากที่อื่นเลยจะเรียกได้ว่าที่บ้านของผมทำสวนมะพร้าวเป็นส่วนใหญ่ก็ได้และเพราะด้วยความที่สวนมันใหญ่เลยทำให้เกิดปัญหาในครอบครัวตามมาครับช่วงที่ปู่ของผมป่วยหนักลุงแดงซึ่งเป็นพี่ชายของพ่อผมก็มักจะแวะเวียนมาที่บ้านของเราบ่อยๆผมได้ยินแม่พูดกับพ่อหลายครั้งว่าลุงแดงมาก็เพราะหวังผลประโยชน์ปู่ของผมป่วยหนักมากและน่าจะอยู่ได้อีกไม่นานลุงแดงที่ออกจากบ้านไปนานและไม่ค่อยได้กลับมาเยี่ยมที่บ้านก็มาทำแบบนี้แม่ผมเลยเป็นกังวลว่างานที่บ้านที่พ่อกับแม่ช่วยกันทำมาตลอดจะโดนลูกชายคนโตที่หวังแค่เงินทองไม่ได้อยากดูแลธุรกิจจริงๆจะเข้ามายุ่งวุ่นวายและทำให้พ่อกับแม่ของผมเหนื่อยเปล่าช่วงเดือนแรกปู่ของผมต้องเข้าออกโรงพยาบาลอยู่บ่อยๆแต่พอเข้าสู่เดือนที่2ปู่ของผมก็กลับมาพักรักษาตัวที่บ้านครับยิ่งทำให้ลุงแดงมาที่บ้านของผมบ่อยมากขึ้นจนช่วงหลังๆก็พาป้าอ้อยที่เป็นเมียกับลูกมาอยู่ที่บ้านของผมโดยบอกกับพ่อของผมว่าจะให้ป้าอ้อยกับพี่น้ำมาช่วยดูแลปู่นั่นยิ่งทำให้พ่อกับแม่ของผมไม่ค่อยพอใจแต่ก็ไม่อยากจะทะเลาะหรือมีปัญหาด้วยเลยต้องยอมให้ป้าอ้อยกับพี่น้ำมาอยู่ที่บ้านโชคดีที่พี่น้ำเป็นผู้ชายเหมือนกันก็เลยให้มานอนห้องเดียวกับผมได้แต่มันก็ทำให้ผมเสียความเป็นส่วนตัวไปถึงผมจะยังเด็กแต่ผมก็ชอบอยู่คนเดียวเหมือนกันในตอนนั้นผมงอแงกับพ่อแม่ไปพอสมควรแล้วจู่ๆเรื่องที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตของผมก็เกิดขึ้นซึ่งผมยังจำได้มาจนถึงทุกวันนี้เลยครับลุงแดงมาที่บ้านของผมในช่วงเช้ามืดแล้วเคาะประตูเรียกที่บ้านเสียงดังซึ่งตอนนั้นพ่อกับแม่ของผมก็ตื่นแล้วครับเพราะเตรียมจะเอาน้ำกะทิให้ลูกน้องไปขายที่ตลาดตั้งแต่ตอนเช้าเสียงทะเลาะโวยวายของลุงแดงดังจนผมกับพี่น้ำตื่นขึ้นพร้อมๆกันไอ้ดำนี่มึงจะเอาเงินเก็บไว้คนเดียวใช่ไหมเป็นบ้าอะไรพี่แดงพี่ไปเมาอะไรมาผมจำได้ครับว่าผมได้ยินเสียงพ่อพูดต่อได้แค่ไม่นานก็ตามมาด้วยเสียงที่ดังเหมือนกับประทัดอีกประมาณ3 ครั้งก่อนจะตามมาด้วยเสียงกรีดร้องของแม่ทำเอาผมกับพี่น้ำต้องรีบลุกขึ้นจากเตียงและออกจากห้องนอนไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นผมจำได้เลยว่าตอนนั้นน้ำกะทิที่อยู่ในถังมันเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีแดงไปทั้งหมดเพราะหัวของลุงแดงจุ่มอยู่ในถังน้ำกะทิและข้างๆก็มีปืนตกอยู่ตรงนั้นด้วยบอกตรงๆว่าเหตุการณ์มันผ่านมาเกือบ20 กว่าปีแล้วแต่ผมยังจำได้ไม่เคยลืมตอนนั้นไม่มีใครรู้สาเหตุว่าเพราะอะไรทำไมลุงแดงถึงทำอย่างนั้นแต่ที่รู้ก็คือป้าอ้อยหายตัวออกไปจากบ้านของพวกเราตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้พี่น้ำเลยอยู่อาศัยที่บ้านของผมต่อแต่เรื่องราวมันกลับไม่จบลงง่ายๆครับเพราะในทุกๆคืนผมมักจะนอนไม่ค่อยหลับและได้ยินเสียงเหมือนกับมีใครเดินไปเดินมาอยู่นอกห้องจนกลางดึกผมถึงจะหลับลงแล้วบางครั้งผมก็สะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียงคล้ายกับประทัดดังขึ้นบ่อยๆเหมือนกับวันนั้นวันที่ลุงแดงจากไปจนคืนหนึ่งที่ผมสะดุ้งตื่นอีกครั้งแต่ในครั้งนี้ผมกลับเห็นพี่น้ำนั่งคลุมโปงอยู่บนเตียงนอนของตัวเองตัวสั่นไปมาผมงัวเงียแล้วถามพี่น้ำว่าทำไมถึงนั่งคลุมโปงแบบนั้นแล้วพี่น้ำก็ตวาดออกมาเสียงดังจอมหลับไป
อย่าลุกขึ้นมาผมตกใจสะดุ้งตัวอย่างแรงเลยครับและผมก็ได้ยินเสียงเหมือนใครบางคนกำลังกัดฟันอย่างแรงจนผมต้องหันไปมองที่มาของเสียงและผมก็ได้เจอกับลุงแดงในสภาพที่ผมไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้เจอมาก่อนลุงแดงหันมาจ้องมองที่ผมก่อนจะพุ่งเข้ามาหาผมครับผมร้องเสียงหลงและฉี่รถตัวเองทั้งที่ตอนนั้นผมก็อายุ10 กว่าขวบแล้วผมไม่ได้เล่าเรื่องที่เห็นลุงแดงหรือผีลุงแดงให้พ่อกับแม่ฟังบอกแค่ว่าผมฝันร้ายแต่มันกลับไม่ใช่แค่ฝันร้ายคืนเดียวนะครับผมกับพี่น้ำต้องเจอผีลุงแดงหลายคืนติดกันโดยเฉพาะคืนที่ตรงกับวันอังคารวันที่ลุงแดงจากไปวันนั้นผมกับพี่น้ำต้องเอาผ้าห่มคลุมโปงกันตั้งแต่หัวค่ำเพราะเพียงแค่มืดลงผมกับพี่น้ำก็เริ่มได้ยินเสียงคนเดินไปมาอยู่นอกห้องทั้งที่บางครั้งในคืนวันอังคารพ่อกับแม่ของผมก็ยังไม่ได้เข้านอนด้วยซ้ำพอโดนหลอกอย่างหนักบ่อยๆเข้าผมเลยตัดสินใจคุยกับพี่น้ำว่าผมอยากจะบอกพ่อกับแม่แต่พี่น้ำก็ห้ามเอาไว้บอกว่าพ่อกับแม่ของผมหนักใจเรื่องปู่มากแล้วอย่าเอาเรื่องพวกนี้ไปให้พ่อกับแม่ผมต้องเครียดอีกแต่ผมก็ไม่เชื่อพี่น้ำครับผมตัดสินใจเล่าให้พ่อกับแม่ฟังทันทีที่พ่อได้ยินพ่อก็บอกว่าคงเพราะลุงแดงทำร้ายตัวเองถึงตายเลยต้องมาวนเวียนแบบนั้นและคงอยากจะเอาพี่น้ำไปอยู่ด้วยพ่อเลยมาคุยกับพี่น้ำว่าให้ไปบวชเรียนที่วัดสักพักจะได้หนีจากเรื่องผีสางของลุงแดงและได้เรียนหนังสือด้วยเพราะพี่น้ำจบแค่ประถมและไม่ได้เรียนต่ออีกเลยจนอายุจะ18อยู่แล้วพี่น้ำดูจะไม่พอใจเท่าไหร่แต่สุดท้ายก็ยอมไปพอพี่น้ำบวชเป็นเนรน้ำแล้วผมก็ได้ห้องของตัวเองคืนมาแม้จะยังได้ยินเสียงเดินไปมาข้างนอกกับเสียงที่ดังคล้ายประทัดปลุกให้ตื่นบ้างแต่ผมก็ไม่เจอกับผีลุงแดงในห้องอีกแล้วจนเรื่องราวมันผ่านไปเกือบจะ3 เดือนครับป้าอ้อยก็กลับมาที่บ้านจากคนที่อ้วนท้วนดีแกกลับมาในสภาพที่โทรมมากๆวันนั้นป้าอ้อยมาร้องห่มร้องไห้บอกกับพ่อผมว่านอกใจลุงแดงหนีไปอยู่กับผู้ชายคนอื่นแต่ก็ไปไม่รอดและไม่คิดว่าลุงแดงจะคิดสั้นแบบนั้นจนได้รู้ว่าป้าอ้อยได้ยินที่ปู่คุยกับพ่อของผมว่าจะยกร้านขายน้ำกะทิกับสวนทั้งหมดให้พ่อผมดูแลพอป้าอ้อยรู้อย่างนั้นก็คิดว่าลุงแดงคงจะไม่มีเงินทองเลี้ยงตัวเองแล้วเลยตัดสินใจไปหาผู้ชายที่แอบคุยอยู่ด้วยลุงแดงคงรู้เรื่องเข้าเลยมาหาเรื่องพ่อผมถึงที่บ้านแล้วจบชีวิตของตัวเองแบบนั้นพ่อกับแม่ก็นึกสงสารเลยยอมที่จะให้อยู่ด้วยแต่ป้าอ้อยก็เป็นคนที่ทำให้เรื่องน่ากลัวทุกอย่างกลับมาอีกครั้งครับทำเอาผมนอนในห้องของตัวเองไม่ได้เลยพ่อกับแม่ของผมเองก็นอนไม่ได้เหมือนกันคืนแรกที่ป้าอ้อยกลับมาที่บ้านเสียงร้องไห้ระงมก็ดังไปทั่วทั้งบ้านผมที่อยู่ในห้องของตัวเองจึงตัดสินใจเข้าไปซ่อนในตู้เสื้อผ้าก่อนจะได้ยินเสียงคนเดินไปเดินมาเหมือนกับว่าบ้านของผมเป็นบ้านของลุงแดงครับผมไม่เข้าใจว่าทำไมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตอนนั้นถึงปล่อยให้ผีลุงแดงอาละวาดไปทั่วบ้านของผมแต่ผมก็หลบอยู่ในตู้จนถึงช่วงเวลาที่จะได้ยินเสียงคล้ายประทัดแล้วมันก็ดังขึ้นจริงๆครับตามมาด้วยเสียงของป้าอ้อยที่กรีดร้องไปทั่วจากนั้นก็เป็นเสียงพ่อกับแม่ผมที่ร้องโวยวายลั่นผมตกใจจึงรีบออกมาดูและไม่อยากจะเชื่อเลยว่าป้าอ้อยแกใช้มีดพระที่ปอกมะพร้าวเป็นประจำฟันที่ข้อมือของตัวเองจนห้อยไปมาเลือดสีแดงๆกระจายไปโดนมะพร้าวที่เตรียมจะเอามาคั้นน้ำกะทิเกือบทั้งหมดแล้วป้าอ้อยแกก็เสียสติไปเลยครับในตอนนั้นผมกล้าสาบานเลยว่ามีสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นแล้วก็ต้องสะดุ้งพร้อมกับขนลุกไปทั้งตัวเพราะผมเห็นผีลุงแดงยืนยิ้มมองไปที่ป้าอ้อยที่ตอนนี้กำลังร้องโอดโอยเพราะความเจ็บปวดที่แขนของตัวเองกำลังจะขาดออกจากกันผมที่เห็นภาพสยองนั้นก็อ้วกออกมาแทบจะทันทีจนพ่อต้องรีบบอกให้แม่มาดูแลผมก่อนส่วนเรื่องป้าอ้อย
พ่อก็จัดการรีบหาอะไรมาคลุมที่แขนและพาป้าอ้อยลุกไปที่รถแล้วขับออกไปตอนนั้นผมแขนขาอ่อนแรงไปหมดรู้สึกเหมือนไข้จะขึ้นจนแม่ปล่อยผมไว้คนเดียวไม่ได้ต้องอยู่กับผมจนผมพลอยหลับไปเองพอผมตื่นขึ้นมาแม่ก็ออกไปแล้วผมเลยออกมาข้างนอกก็เจอกับพวกลูกน้องของแม่กำลังช่วยกันล้างบ้านอยู่ผมถามว่าแม่ไปไหนและผมก็ได้รู้ว่าแม่ไปที่โรงพยาบาลและฝากให้พี่ก้อยมาอยู่ดูแลผมแทนวันนั้นผมรอพ่อกับแม่จนมืดค่ำแต่ก็ไม่มีวี่แววว่าพ่อกับแม่จะกลับมาพี่ก้อยเองก็ติดต่อพ่อกับแม่ของผมไม่ได้เลยครับไปนอนก่อนปะจอมดึกแล้วเดี๋ยวพี่จะอยู่เป็นเพื่อนข้างนอกเองพี่ก้อยเข้ามาอยู่ด้วยกันในห้องสิอย่าอยู่ข้างนอกคนเดียวผมบอกกับพี่ก้อยด้วยท่าทางที่จริงจังแต่พี่ก้อยก็ไม่กล้าเข้ามาในห้องนอนของผมเพราะพี่ก้อยอายุห่างจากผมไม่มากและเป็นผู้หญิงเลยคิดว่ามันคงจะดูไม่ดีสุดท้ายผมก็เลยบอกกับพี่ก้อยว่าถ้าอย่างนั้นผมจะนอนข้างนอกกับพี่ก้อยเองผมจึงขนหมอนกับผ้าห่มออกมานอนบนเก้าอี้ยาวที่อยู่ตรงทางเดินไปห้องทำงานของพ่อส่วนพี่ก้อยก็นั่งทำบัญชีให้พ่อกับแม่ของผมไปเรื่อยๆช่วงที่ผมสลึมสลือผมก็ได้ยินเสียงพี่ก้อยมาสะกิดเรียกพี่ก้อยเรียกผมด้วยเสียงที่เบามากๆจนผมก็งัวเงียลุกขึ้นตามไปแบบที่ไม่รู้เลยว่าพี่ก้อยจะพาผมไปไหนจอมนั่นจะไปไหนน่ะเสียงของพี่ก้อยที่เรียกผมดังขึ้นมาจากอีกทางก่อนที่ผมจะหันไปตามเสียงแล้วเห็นว่าพี่ก้อยเดินกลับมาจากห้องน้ำพี่ก้อยทำหน้าตกใจและร้องกรี๊ดออกมาก่อนจะวิ่งมาหาผมและดึงแขนผมวิ่งกลับไปทางห้องน้ำผมที่หันหลังกลับไปมองก็ได้เห็นว่าผีลุงแดงกำลังยืนยิ้มให้ที่ข้างๆกันก็มีป้าอ้อยที่แขนห้อยไปมายืนยิ้มอยู่ด้วยครับพี่ก้อยพาผมมาหลบในห้องน้ำเราสองคนอยู่กันเงียบมากจนได้ยินเสียงพ่อกับแม่มาเรียกคืนนั้นทั้งคืนผมไม่ได้นอนเลยครับแล้วก็ได้รู้ว่าป้าอ้อยก็ไม่รอดเหมือนกันพี่ก้อยเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกอย่างให้ฟังทำให้พ่อกับแม่ผมคิดหนักมากๆว่าจะทำยังไงกันดีอีกอย่างกลายเป็นว่าตั้งแต่ที่เกิดเรื่องขึ้นทั้งหมดมะพร้าวที่เอามาเก็บไว้ที่บ้านมักจะเสียและเนื้อมะพร้าวก็มีสีแปลกๆกลายเป็นสีขาวขุ่นๆไม่สามารถคั้นกะทิได้เลยพ่อกับแม่ของผมเลยตัดสินใจว่าจะย้ายออกจากบ้านหลังนี้ถึงมันจะเป็นบ้านที่ปู่ของผมสร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองก็ตามในตอนนั้นปู่ของผมก็ไม่รับรู้เรื่องราวอะไรแล้วครับเพราะว่าปู่นอนเป็นเจ้าชายนิทราตั้งแต่ตอนที่ลุงแดงเสียแล้วสุดท้ายผมก็มารู้ทีหลังตอนโตว่าบ้านหลังนั้นกว่าจะขายได้ก็กินเวลาร่วม2 ปีเลยทีเดียวซึ่งมันก็ตรงกับช่วงที่ปู่ของผมจากไปพอดีหลังจากย้ายบ้านมาก็ไม่เจอลุงแดงกับป้าอ้อยอีกแล้วแต่มันก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตของผมเลยครับกับการเจอผีเป็นครั้งแรกและมันคงจะเป็นครั้งเดียวที่ผมได้เจออะไรแบบนั้นยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ฟังเรื่องของผมจนจบขอให้เพื่อนๆที่ได้ฟังสนุกกับเรื่องราวของผมนะครับและเพราะเรื่องมันนานมาแล้วผมเองก็ไม่ได้ถือสาอะไรลุงแดงกับป้าอ้อยแล้วด้วยเลยขอนำมาเล่าให้เป็นอุทาหรณ์เตือนสติทุกคนครับสวัสดีครับ